นี่แหละเหตุผลว่าทำไมผู้ชายถึงต้องมีคิ้วที่หนาและก็เข้มเพราะว่าจะแสดงถึงทั้งอารมณ์และก็ความเป็นชายเปลี่ยนแปลงโหงเฮงทำให้โชคลาภส่องสว่างสดใสดังนั้นถ้าใครยังมีคิ้วบางไม่มีชีวิตชีวาต้องใช้เซรั่มกริปโตตัวนี้เลยใช้ตรงไหนขนก็งอกเร็วมีประสิทธิภาพแถมยังประหยัดเนื่องจากนี่ไม่ใช่เซรั่มธรรมดาแต่นี่คือสุดยอดผลิตภัณฑ์การกระตุ้นเจริญเติบโตของเส้นขนสุดยอดที่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนแนะนำถ้าคุณไม่มีคิ้วเหมือนเราหลังจากใช้กริปโตไปสัก 2-3 สัปดาห์ก็จะเริ่มเห็นผลละถ้าอยากให้คราวยาวก็ทาลงบนเขาได้ด้วยสารสกัดชั้นดีที่ช่วยในการปลูกเขาซึ่งก็คือโสมดำพันปีผสานกับลูกกลิ้งนวด360 องศา